ภาวนาจิตใจต้องอยู่กับเนื้อกับตัวนะจิตใจล่อนเร่หนีไปนะภาวนาไม่ได้จริงแม่ชีนะใจหลงไปแล้วนะการที่จิตใจอยู่กับเนื้อกับตัวก็คือเราอยู่กับปัจจุบันทำไมเราต้องอยู่กับปัจจุบันเราอยากเห็นความจริงของชีวิตเราอยากเห็นความจริงของร่างกายของจิตใจร่างกายจิตใจเราอยู่กับปัจจุบันในอดีตมันไม่มีมันหายไปหมดแล้วอย่างชีวิตเราเมื่อเช้าก่อนจะเข้าศาลาชีวิตช่วงนั้นผ่านไปแล้วตายไปแล้วเราจะไปนั่งดูร่างกายเราเมื่อตอนเช้าอยู่ที่ศาลาอะไรมันไม่มีจริงแล้วจริงๆมันอยู่กับปัจจุบันนี้ร่างกายจิตใจของเราอยู่ในปัจจุบันนี้เท่านั้นในอดีตไม่มีกายไม่มีใจของเราเหลืออยู่แล้วมีอยู่ก็แค่ความจำในอดีตมันเป็นแค่ความจำเท่านั้นเองอนาคตเราคิดถึงว่าเที่ยงเนี้ยร่างกายจิตใจเราเป็นยังไงอะไรเงี้ยมันไม่ได้มีจริงมันยังไม่เกิดขึ้นอนาคตมันก็แค่ความคิดอดีตมันก็แค่ความจำความจริงอยู่ในปัจจุบันนี้เท่านั้นงั้นอยากเห็นความจริงก็ต้องอยู่กับปัจจุบันให้ได้เวลาเราพลาดจากปัจจุบันนะใจจะลงไปอยู่ในโลกของความคิดงั้นบางทีมันก็คิดไปอดีตด้วยอำนาจของสัญญาบ้างคิดไปอนาคตด้วยความฟุ้งซ่านบ้างตรงที่เราหลงไปอยู่ในโลกของความคิดนะเราพลาดจากความเป็นจริงแล้วสังเกตไหมเวลาเราหลงคิดนะไม่คิดอดีตก็คิดอนาคตนะส่วนใหญ่ก็เป็นอย่างนั้นปัจจุบันต้องนั่งคิดไหมอย่างบางคนเป็นนักปฏิบัตินะอยู่กับร่างกายจิตใจปัจจุบันยังนั่งคิดเลยอย่างตอนนี้นั่งท่าไหนวะอะไรเงี้ยตอนนี้หายใจเข้าหรือตอนนี้หายใจออกอุตส่าห์คิดจนได้นะทั้งที่ความจริงอยู่ในปัจจุบันเนี่ยมีอยู่ทนโทษอยู่ต่อหน้าต่อตานี้แล้วขยับเนี้ยนะต้องคิดไหมว่าร่างกายเคลื่อนไหวแล้วนะเอามือลงแล้วอะไรเงี้ยไม่เห็นต้องคิดเลยเวลาเราหลงไปในความคิดนะเราหลงไปอดีตบ้างหลงไปอนาคตบ้างถ้าหลงคิดถึงปัจจุบันเนี่ยก็ยังเรียกว่าหลงเพราะอะไรเพราะเราต้องการเห็นกายอย่างที่กายเป็นต้องการเห็นจิตอย่างที่จิตเป็นมันไม่ต้องคิดร่างกายเป็นยังไงตอนนี้ร่างกายนั่งอยู่รู้สึกไหมต้องคิดไหมว่าตอนนี้นั่งหรือนอนคิดก็บ้าแล้วนะไม่รู้เหรอว่ากำลังนั่งอยู่ตอนนี้หายใจออกหรือตอนนี้หายใจเข้าต้องคิดไหมว่าหายใจออกหรือหายใจเข้าไม่ต้องคิดเลยสายหน้าต้องคิดไหมเวลาจิตเราหลงไปอยู่ในโลกของความคิดนะเราจะพลาดจากการเห็นสภาวะธรรมสภาวะธรรมคือรูปธรรมนามธรรมมีอยู่ในปัจจุบันเท่านั้นนะรูปธรรมนามธรรมในอดีตมันดับไปแล้ว
รูปธรรมนามธรรมในอนาคตยังไม่เกิดขึ้นรูปธรรมนามธรรมอยู่ในปัจจุบันนี่ธรรมชาติของจิตเนี่ยมันรู้อารมณ์ได้ครั้งละอย่างเดียวถ้าเราอยากรู้รูปอยากรู้นามแต่เราไปหลงอยู่ในโลกของความคิดเราไปรู้เรื่องราวที่คิดอยู่มันไม่มีทางที่จะรู้รูปนามที่เป็นปัจจุบันนี้ได้เลยจะไปคิดถึงรูปนามในอดีตคิดถึงรูปนามในอนาคตหรือลังเลสงสัยว่าปัจจุบันรูปนามเป็นยังไงของง่ายเลยกลายเป็นของยากให้พวกเราต้องฝึกตัวเองให้เราหลุดออกจากโลกของความคิดให้ได้มาอยู่ในโลกของความจริงให้ได้อยู่ในโลกของความจริงได้เราถึงจะเห็นความจริงความจริงของร่างกายคือไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาความจริงของจิตคือไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเราจะเห็นได้เห็นไม่ใช่คิดนะความคิดปิดบังความจริงเอาไว้งั้นพยายามฝึกตัวเองให้หลุดออกจากโลกของความคิดให้ได้วิธีที่จะทำให้เราหลุดออกจากโลกของความคิดจะทำยังไงวิธีจะหลุดออกจากโลกของความคิดก็คืออาศัยสติรู้ทันว่าจิตหลงไปคิดแล้วแค่รู้ทันว่าจิตหลงไปคิดจิตหลงคิดมันคิดด้วยอำนาจของโมหะและคิดอำนาจของความฟุ้งซ่านถ้าเรารู้ว่าจิตหลงคิดมีสติรู้ทันเท่านั้นเองโมหะคือความฟุ้งซ่านนั้นจะดับอัตโนมัติจิตที่เป็นจิตหลงก็จะดับไปเกิดเป็นจิตรู้จิตหลงมีเยอะนะมีจิตหลงดูจิตหลงฟังจิตหลงไปดมกลิ่นจิตหลงไปลิ้มรสจิตหลงไปรู้สัมผัสทางร่างกายจิตหลงไปคิดนึกทางใจนะจิตหลงได้เยอะแยะคิดนึกทางใจก็หลงไปอดีตหลงไปอนาคตอีกจิตรู้จะเกิดถ้าเรารู้ทันจิตหลงอย่างจิตเราหลงไปคิดเรามีสติรู้ทันว่าจิตไปคิดแล้วเนี่ยจิตคิดจะดับจิตรู้จะเกิดจิตใจเราจะอยู่กับปัจจุบันได้ตัวนี้ทำยากนะต้องฝึกเมื่อก่อนหลวงพ่ออยู่กับครูบาอาจารย์นะอย่างหลวงพ่อพุธนะท่านเรียกหลวงพ่อว่านักปฏิบัติคนก็นึกว่าหลวงพ่อนั่งสมาธิทั้งวันเดินจงกรมทั้งคืนอะไรเงี้ยไม่ได้ทำอย่างนั้นคำว่านักปฏิบัติของหลวงพ่อก็คือคนซึ่งมีจิตใจอยู่กับเนื้อกับตัวเห็นกายเห็นใจมันทำงานไปไม่ใช่หลงไปนั่งสมาธินานๆเดินจงกรมนานๆแล้วคิดว่าจะทำอะไรได้ถามว่านั่งสมาธิเดินจงกรมนานๆดีไหมถ้าทำด้วยความมีสติก็ดีเลิศเลยถ้าทำด้วยความโลภความขาดสติก็ไม่ดีอะไรหรอกทรมานตัวเองเป็นอัตตากิลมัฏฐานุโยคนี่เราพยายามมาฝึกอยู่กับปัจจุบันวิธีที่จะฝึกให้เราอยู่กับปัจจุบันได้นะหากรรมฐานมาสักอย่างหนึ่งที่เราถนัดจะพุทโธก็ได้จะหายใจก็ได้แต่หลวงพ่อไม่แนะนำกรรมฐานที่ออกข้างนอกนะเกินกายออกไปเนี่ยไม่แนะนำอย่างไปเพ่งไฟเพ่งพระพุทธรูปอะไรอย่างเงี้ยจิตมันไหลไปข้างนอกมันไปตั้งสงบอยู่กับอารมณ์ข้างนอกจิตมันไม่ได้ตั้งมั่นอยู่กับเนื้อกับตัวถ้าจิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวภาวนาต่อไม่ได้มันเดินปัญญาไม่ได้จริงหรอกมันหลงงั้นเราหากรรมฐานสักอย่างหนึ่งนะเช่นหายใจเข้าพุทหายใจออกโทอะไรเงี้ยหรือขยับไม้ขยับมือหรือเห็นร่างกายพองเห็นร่างกายยุบหลวงพ่อใช้คำว่าเห็นร่างกายพองเห็นร่างกายยุบนะหลวงพ่อไม่ได้ใช้คำว่าเห็นท้องถ้าคิดถึงเห็นท้องนะจิตไหลลงไปที่ท้องเป็นสมาธิชนิดเพ่งจ้องนะไม่ใช่สมาธิชนิดที่จิตตั้งมั่นอยู่กับเนื้อกับตัวจิตใจอยู่กับเนื้อกับตัวเรารู้จักไหมคำนี้มันตรงข้ามกับจิตที่หลงไปเท่านั้นเองตรงข้ามกับจิตที่ไปเพ่งจ้องเพ่งจ้องนี่ลืมตัวนะจิตไหลไปไม่เห็นงั้นหากรรมฐานสักอย่างหนึ่งนะ
พุทโธก็ได้หายใจก็ได้ขยับมืออย่างหลวงพ่อเทียนก็ได้นะเห็นร่างกายพองเห็นร่างกายยุบเลยก็ได้อย่างนี้เห็นร่างกายเคลื่อนไหวนะอย่าไปดูมือนะถ้าดูมือก็เหมือนกับไปดูท้องนะจิตไหลไปอยู่ที่มือภาวนาไม่เป็นหรอกอย่างหลวงพ่อเทียนสอนขยับมือเนี่ยสอนให้เรามีสติไม่ได้สอนให้เรารู้มือนะมีสติไว้เห็นร่างกายเคลื่อนไหวมันก็อยู่ในสติปัฏฐานหมวดของสัมปชัญญะบัพพะนั่นเองเคลื่อนไหวเรารู้สึกหยุดนิ่งเรารู้สึกนะนี่ถ้าไปจ้องไหลเข้าไปอยู่ในมือใช้ไม่ได้งั้นเราหากรรมฐานสักอย่างหนึ่งนะแล้วเราก็ทำกรรมฐานของเราไปแล้วจิตเราไหลไปอยู่กับอารมณ์กรรมฐานนั้นเรารู้อย่างเราเห็นร่างกายหายใจเนี่ยเผลอนิดเดียวนะจิตไหลไปอยู่ที่ลมหายใจแล้วอันนี้หลงไปอยู่ที่ลมหายใจนะแล้วไม่เพ่งนิ่งๆอยู่นี่เรียกหลงเพ่งนะขยับมือแล้วจิตไหลไปอยู่ที่มือเนี่ยอันนี้ก็ไปหลงเพ่งเหมือนกันนะเห็นร่างกายพองเห็นร่างกายยุบนะถ้าเผลอตัวจิตไหลลงไปอยู่ที่ท้องกลายเป็นท้องพองท้องยุบนะเดินจงกรมพระพุทธเจ้าสอนง่ายๆภิกษุทั้งหลายเมื่อเดินอยู่ให้รู้ชัดว่าเดินอยู่ยากไหมเดินอยู่รู้ชัดว่าเดินอยู่ท่านไม่ได้สอนว่าเดินมีกี่จังหวะนะท่านสอนเดินรู้ชัดเลยรู้อะไรรู้ว่าร่างกายมันเดินรูปมันเคลื่อนไหวใจเป็นคนรู้อย่าทิ้งหลักอันนี้นะถ้าจะดูทางกายรูปเคลื่อนไหวใจเป็นคนรู้นะจิตเป็นคนรู้ถ้าความรู้สึกนึกคิดก็เห็นความรู้สึกนึกคิดทั้งหลายมันเคลื่อนไหวจิตเป็นคนรู้อยู่นี่ไม่ใช่จิตไหลไปเดินจงกรมแล้วจิตไปอยู่ที่เท้าบางคนเลยเท้าไปนะเดินจงกรมแล้วจิตไปอยู่ที่พื้นนะจิตไหลไปอยู่ที่พื้นโอ้พื้นเย็นพื้นร้อนพื้นอ่อนพื้นแข็งไม่รู้มันหาสวรรค์วิมานอะไรมีใครเห็นพื้นเป็นตัวเราบ้างนะไม่มีเลยว่าใครเห็นรู้สึกไหมพื้นเป็นเราถ้าอาจจะมีนะแต่แนะนำให้ปรึกษาจิตแพทย์ด่วนเลยนะไม่ปกติละตรงที่เรารู้สึกเป็นตัวเรามันอย่างมากที่สุดก็คือกายกับใจเรานี่เองนะงั้นเราอย่ารู้สึกอยู่ที่กายรู้สึกอยู่ที่ใจดูความจริงของกายดูความจริงของใจไปเบื้องต้นก่อนที่มันจะเป็นคนดูก่อนที่จิตจะเป็นคนดูได้ฝึกให้จิตเป็นคนดูไม่ใช่เป็นผู้หลงคิดหรือผู้เพ่งนะทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่งจิตไหลไปเพ่งก็รู้จิตหลงไปคิดก็รู้เนี่ยฝึกอย่างนี้ไปให้มากเลยนะจิตไหลไปเพ่งก็รู้จิตหลงไปคิดก็รู้ตอนหลวงพ่อเด็กๆหลวงพ่อทำอานาปานสติเรียนจากท่านพ่อลีมานี่หลวงพ่อเด็กอ่ะผู้ใหญ่ก็ไม่ค่อยได้พาไปนานๆจะได้ไปทีหนึ่งเราก็เรียนได้ไม่มากเจอครูบาอาจารย์ดีนะว่าเราเรียนได้นิดเดียวเรียนได้แค่หายใจเข้าพูดหายใจออกโทนะก็ทำอยู่อย่างนั้นนะเดินวิปัสสนาไม่เป็นหายใจไปจนจิตมันสงบนะตื้นเป็นแสงสว่างพอเห็นแสงสว่างเกิดขึ้นเนี่ยหลวงพ่อไปดูที่แสงอันนี้หลงดูแล้วนะหลงไปดูแสงนะคราวนี้กิเลสเราอยากจะไปเห็นสวรรค์ปุ๊บแสงนี่มันจะฉายเหมือนฉายสปอตไลท์ออกไปนะฉายแสงสว่างไปถึงไหนนะจิตก็ไปถึงนั่นนี่ออกนอกไปเลยนะเนี่ยขนาดว่ามาสงบลงมานะลมหายใจระงับลงไปเป็นแสงอยู่ตรงเนี้ยไปจ้องที่แสงนะแล้วกิเลสหลอกอยากดูอะไรนะมันก็วิ่งไปดูโน้นดูนี่มันวิ่งไปดูได้จริงๆนะแต่สิ่งที่มันเห็นนะจริงหรือไม่จริงก็ไม่รู้หรอกจิตอาจจะหลอนเราก็ได้เพราะงั้นไม่สนใจมันนี่หลวงพ่อไปดูอยู่ช่วงหนึ่งนะไปดูสวรรค์ดูเทวดานะไปเที่ยวโน้นเที่ยวนี้แล้วหลวงพ่อก็เกิดเอะใจขึ้นมาว่าถ้าออกไปแล้วไปเจอผีจะทำไงเป็นคนกลัวผีนะเนี่ยได้ดีเพราะผีนะไม่งั้นก็หลงเพลินออกเที่ยวข้างนอกพอกลัวผีนึกขึ้นได้ว่าออกไปเนี่ยเห็นเทวดาได้มันก็เห็นผีได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นต่อไปนี้เราจะไม่ออกแล้วออกไปก็ไม่เห็นจะได้อะไรขึ้นมาไปเห็นเทวดานะเราก็ไม่ได้เป็นเทวดาไปเห็นเขามีสวนดอกไม้สวยงามแล้วก็ได้แค่มองนะ
เขามีวิมานอยู่มีบ้านหรูหราอยู่เทวดาไม่ได้อยู่บ้านยอดแหลมๆทั้งหมดนะแล้วแต่ชอบนะคนไหนชอบยอดแหลมๆก็อยู่คนไหนชอบอย่างอื่นก็อยู่นะแล้วแต่จิตมันจะสร้างนะมันเกิดด้วยอำนาจของบุญได้อารมณ์ที่ชอบใจนะอารมณ์ที่ชอบใจของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันก็ได้สิ่งที่เขาชอบใจเราไปเห็นบ้านเขาสวยงามเราก็อยู่บ้านเขาไม่ได้เห็นเขามีของกินอยากกินเราก็กินของเขาไม่ได้มันคล้ายๆเราเป็นยาจกนะไปเที่ยวบ้านเศรษฐีนะไปดูทำไมว่าดูสมบัติคนอื่นเขานะแล้วก็ดูไปดูมาก็ชักกลัวผีอะไรเงี้ยก็ไม่ไปนะพอใจเราจะเคลื่อนอยู่กับแสงนะใจมันจะเคลื่อนไปที่แสงหลวงพ่อรู้ทันนะพอรู้ทันใจมันเป็นคนดูขึ้นมาเนี่ยเล่นอยู่อย่างนี้นะจิตใจมันอยู่ที่แสงวิตกมันตรึกอยู่ที่แสงมันเคล้าเคลียอยู่ที่แสงไม่หนีไปที่อื่นเลยไม่ฟุ้งซ่านอยู่ในอารมณ์มันเดียวมีปีติมีความสุขเกิดขึ้นเสร็จแล้วเราก็เห็นต่อไปการที่เรายังเห็นแสงอยู่นะดูดวงสว่างอยู่เนี่ยเป็นภาระจิตมันก็วางแสงออกไปนะมันสงบอยู่มีตัวรู้นะพอให้แสงนี้จิตทิ้งไปปุ๊บตัวรู้มันเกิดขึ้นมาไม่รู้เลยว่าถ้าเราวางอารมณ์กรรมฐานลงไปแล้วเนี่ยตัวรู้มันเกิดได้อันนี้เป็นวิธีฝึกอย่างหนึ่งนะส่วนพวกเราฝึกอย่างหลวงพ่อคงจะยากมันฝึกเมื่อแก่แล้วหลวงพ่อฝึกตอนเด็กนะฝึกสมาธิเอาถ้าพวกเราฝึกตอนโตเนี่ยทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่งไม่ต้องถึงกับสว่างหรอกหายใจไปหายใจเข้าหายใจออกหายใจออกหายใจเข้าไปนะพอหายใจไปหายใจไปแล้วจิตเราไหลไปอยู่ที่ลมหายใจเรารู้ทันหายใจไปจิตหนีไปคิดเรื่องอื่นเรารู้ทันจุดสำคัญของกรรมฐานคือจิตของตนเองนะอยู่ที่จิตของตนเองถ้าได้จิตก็จะได้ทำไม่ได้จิตก็ไม่ได้ทำงั้นเราทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่งแล้วรู้ทันจิตตนเองไปเรื่อยๆนะต่อไปจิตไหลไปคิดจะรู้อัตโนมัติจิตคิดดับจิตรู้จะเกิดจิตไปเพ่งรู้ว่าเพ่งนะไม่หายนะเพราะจิตที่ไปเพ่งในอารมณ์มันเดียวเนี่ยไม่ใช่อกุศลส่วนจิตหลงคิดเนี่ยเป็นอกุศลทันทีที่สติเกิดเนี่ยอกุศลดับทันทีแต่จิตเพ่งเนี่ยจิตสงบจิตเป็นคนดีไหมเป็นคนดีตายไปเป็นพระพรหมได้นะถ้าเพ่งเก่งๆงั้นมันไม่ใช่อกุศลเพ่งรู้ว่าเพ่งเนี่ยไม่หายแต่ถ้าอยากหายเพ่งต้องรู้สิ่งที่อยู่เบื้องหลังการเพ่งสิ่งที่อยู่เบื้องหลังการเพ่งคือโลภะตัวโลภอย่างเวลาเราภาวนาเนี่ยทำไมเราไปเพ่งท้องทำไมเราเพ่งลมทำไมเพ่งมือเพ่งเท้านะทำไมเพ่งอากาศเพ่งช่องว่างเพ่งแสงสว่างทำไมชอบเพ่งมันอยากดี มันอยากรู้อยากเห็นอยากเป็นอยากได้อยากดีอยากปฏิบัติมันเริ่มมาจากอยากก่อนนะถ้าหลวงพ่อบอกอ้าวพวกเราลงมือปฏิบัตินะเราจะเริ่มเพ่งแล้วอยากปฏิบัติอย่าเพ่งนะงั้นถ้าเราจะเลิกเพ่งได้เนี่ยเราต้องรู้ทันตัวกิเลสที่อยู่เบื้องหลังการเพ่งคือตัวอยากเพ่งอยากดีอยากปฏิบัติถ้าเราเห็นความอยากปฏิบัติความอยากดับเนี่ยนะการเพ่งจะหายไปเพราะต้นเหตุของมันดับนะการเพ่งหลวงพ่อบอกว่าเป็นกุศลใช่ไหมจิตเป็นคนดีมีกิเลสเป็นตัวบงการนะอกุศลเนี่ยทำให้เกิดกุศลก็ได้ไม่ใช่อกุศลทำให้เกิดอกุศลอย่างเดียวนะอย่างอกุศลในทางชั่วอยากฆ่าเขาไปฆ่าเขาเนี่ยอกุศลทำให้เกิดอกุศลอกุศลทางใจทำให้เกิดการกระทำชั่วทางกายทางวาจาอะไรขึ้นมานะนี่ส่วนทางความดีนะอยากปฏิบัติอยากพ้นทุกข์นะอยากบูชาพระพุทธเจ้านะอยากที่ดีๆแล้วก็ลงมือเพ่งตัวเองนะเพราะฉะนั้นเวลาเผลอรู้ว่าเผลอเนี่ยจะหายเผลอนะเป็นผู้รู้ทันทีแต่เพ่งรู้ว่าเพ่งไม่ค่อยหายหรอกนะต้องรู้ว่าโอ้ยมันโลภนี่ว่ามันอยากปฏิบัตินี่ว่าเมื่อเช้าก็มีพระองค์หนึ่งหลวงพ่อเดินตรวจแถวพระอยู่ก่อนที่พวกเราจะเข้ามาเนี่ยตอนพระนั่งตักอาหารนะมีพระองค์หนึ่งนั่งเพ่งอยู่นะหลวงพ่อถามวันนี้เป็นไงท่านบอกวันนี้สติดีจังเลยบอกไม่ได้เรื่องหรอก
นะสติดีอะไรนั่งเพ่งอยู่ไปสร้างภพของนักปฏิบัติขึ้นมานักปฏิบัติต้องขรึมนะขรึมยิ้มก็ไม่ได้นะถ้าอยากยิ้มหนอนะไม่ขำต่อแล้วไม่ยิ้มแล้วนะให้กำหนดลงไปเพ่งแล้วนะงั้นพยายามฝึกตัวเองนะทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่งแล้วรู้ทันจิตตัวเองจิตหลงไปคิดเรารู้ดีที่สุดง่ายที่สุดจิตไปเพ่งต้องรู้เบื้องหลังมันอ๋อมันอยากปฏิบัติมันอยากรู้ตัวตลอดเวลาอะไรมันจะเพ่งรู้ทันใจที่อยากนะพอมันเลิกอยากไปแล้วมันก็ค่อยๆเลิกเพ่งความอึดอัดที่เกิดขึ้นต้องรับผลไปอีกช่วงหนึ่งตัวความอึดอัดที่เกิดขึ้นเป็นตัววิบากนะแก้ไม่ได้ต้องชดใช้นะนี่อย่างเราเพ่งไว้จนเครียดไปหมดแล้วพอเรารู้ทันโอ้ยนี่มันอยากปฏิบัติเนี่ยความอยากดับการเพ่งดับแต่ความอึดอัดนั้นอยู่ไปอีกช่วงหนึ่งนะไม่หายทันทีหรอกมันเป็นวิบากเหมือนร่างกายเราเนี่ยขันธ์ของเราเนี่ยมันเป็นวิบากใช่ไหมเป็นพระอรหันต์แล้วขันธ์ยังอยู่จิตพระอรหันต์พ้นทุกข์ไปแล้วแต่ขันธ์ที่เป็นตัวทุกข์เนี่ยยังอยู่มันยังไม่หมดเวลาอย่างเราไปเพ่งไว้เนี่ยมันทุกข์แล้วเราเลิกเพ่งไปแล้วยังต้องทุกข์อีกช่วงหนึ่งต้องใช้หนี้ไปอย่างร่างกายเราเนี่ยเพื่อเป็นวิบากเหมือนที่เราไปเพ่งแล้วอึดอัดนั่นแหละเป็นวิบากไม่หายหรอกดูร่างกายให้หายไปมันก็ยังอยู่เนี้ยไม่หายไปไหนจริงหรอกแล้วเราทำกรรมฐานสรุปนะเราทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่งแล้วรู้ทันจิตตนเองถ้าไม่เพ่งได้จะดีที่สุดเริ่มต้นวิธีที่เริ่มต้นแล้วไม่เพ่งก็คืออย่าคิดว่าเราจะทำเพื่ออะไรอย่าอยากปฏิบัติเพื่อจะได้มีสติตลอดเวลานะเพื่อจะพ้นทุกข์เพื่อจะได้มรรคผลนิพพานเพื่อจะได้โน่นเพื่อจะได้นี่เพื่อจะพ้นจากอันนั้นเพื่อจะพ้นจากอันนี้ถ้าเริ่มต้นด้วยโลภอย่างนี้นะยังไงก็เพ่งเริ่มต้นก็สังเกตใจตัวเองไปเลยนะอย่างขณะนี้ถ้าเราจะปฏิบัติเราสังเกตใจตัวเองไปเลยนะก็แค่รู้ตัวอยู่ใจเราไม่ดิ้นรนว่าจะต้องดีนะหายใจไปด้วยใจปกติดีก็ได้ไม่ดีก็ได้ใจกล้าๆหน่อยนะไม่ใช่ต้องดีลองดูซิหายใจไปสงบก็ได้ฟุ้งซ่านก็ได้ดีก็ได้ไม่ดีก็ได้รู้ก็ได้หลงก็ได้ลองทำดูทำสักแป๊บหนึ่งเอาอดไม่ได้เริ่มเพ่งแล้วนะเริ่มผิดธรรมชาติแล้วเอาใหม่หยุดยิ้มหวานยิ้มนะเหมือนกำลังกินอมยิ้มอยู่งั้นนะยิ้มเนี่ยเราใช้ใจอย่างนี้เห็นร่างกายหายใจด้วยใจอย่างนี้แหละตรงนี้มันมีข้อดีนะมันจะไม่แน่นแต่ข้อเสียคือมันหลุดง่ายมันหลงง่ายเห็นไหมมีข้อดีข้อเสียนะแต่หลงแล้วรู้ว่าหลงทีแรกก็หลงยาวหน่อยต่อมาหลงแล้วรู้ว่าหลงแล้วรู้หลงพอหลงปุ๊บรู้ปั๊บเลยต่อไปเนี่ยเราก็ได้ของดีแล้วนะแต่ถ้าเรากลัวจะหลงมันจะไปเพ่งเอาไว้จะได้รู้ตลอดเวลาอันนี้กี่ปีกี่ชาติมันก็อยู่แค่นี้แหละมันไปต่อไม่ได้มันเดินปัญญาไม่ได้จริงนะหลงแล้วรู้ไปเพราะฉะนั้นก่อนจะลงมือปฏิบัตินะยิ้มหวานก่อนแต่ไม่ใช่จงใจยิ้มนะยิ้มแบบการบินไทยนะเคยเห็นไหมยิ้มแบบการบินไทยนะไหว้ก็ไม่เหมือนมนุษย์ธรรมดานะต้องมีแพทเทิร์นของตัวเองไหว้เรารู้สึกจะไหว้หาอะไรวะนะมันไม่ใช่ท่าไหว้นะมันคล้ายๆกำลังผนึกพลังนะใครมาครับนะหัวเราะรู้ไหมเมื่อกี้เผลอหัวเราะรู้ไหมเนี่ยเวลามีสิ่งเร้าคือมีผัสสะเนี่ยมีเรื่องที่หลวงพ่อเล่านะมันเป็นสิ่งเร้าใจเราก็สนุกใช่ไหมกระโดดไปเลย
สังเกตดูใจเราจะกระโดดตามสิ่งเร้านะมีอะไรน่าสนใจที่จะดูจิตก็วิ่งไปดูมีอะไรน่าสนใจจะฟังจิตก็วิ่งไปฟังมีเรื่องราวที่จะอยากรู้ก็หนีไปคิดอะไรนะวุ่นวายนะคล้ายๆหมานะหมาที่เขาฝึกเคยเห็นไหมเขาโยนท่อนไม้ไปโยนไปทางนี้มันก็วิ่งทางนี้โยนไปทางนี้มันก็วิ่งไปทางนี้ใช่ไหมจิตเราก็คล้ายๆกันนะเนาะเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเหมือนกันนะงั้นเราคอยรู้ทันนะทำใจให้สบายๆใจปกติเลยเราหายใจไปรู้สึกตัวไปด้วยใจปกติแรกๆมันจะหลงบ่อยหน่อยหลงนานหน่อยแต่ไม่เลิกฝึกไปเรื่อยๆแล้วต่อไปหลงจะสั้นลงสั้นลงสั้นลงรู้จะถี่ขึ้นถี่ขึ้นหลวงพ่อไม่ได้ใช้คำว่ารู้ยาวนะรู้มันถี่เพราะอะไรเพราะรู้ว่าเกิดแล้วก็ดับเป็นขณะเหมือนกับหลงนั่นแหละหลงทำไมมันยาวทั้งที่มันก็เกิดทีละขณะเพราะมันเกิดบ่อยนะก็เลยรู้สึกยาวรู้นี่ก็เหมือนกันนะหลงแล้วรู้หลงแล้วรู้นะจนกระทั่งรู้เนี่ยเกิดบ่อยมันก็เหมือนรู้ยาวเลยคราวนี้นะหลวงปู่สิมท่านเรียกหลวงพ่อว่าผู้รู้เพราะจิตหลวงพ่อมันไม่หลงยาวมันหลงสั้นๆปุ๊บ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 อย่างนี้นะแล้วเดินปัญญาได้เลยนะตรงเนี้ยจิตหลงก็ไม่เที่ยงจิตรู้ก็ไม่เที่ยงเนี่ยดูไปจิตหลงก็ห้ามไม่ได้ควบคุมไม่ได้จิตรู้ก็บังคับไม่ได้ไม่ต้องไปคิดเลยนะมันเห็นเองแล้วสุดท้ายมันสรุปความรู้ของมันเองจิตนี้ไม่ใช่เราสรุปของมันเองเลยงั้นพวกเราไปฝึกกรรมฐานทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่งแล้วรู้ทันจิตตนเองจิตหลงไปคิดลืมอารมณ์กรรมฐานรู้ทันจิตไหลไปเพ่งที่ตัวอารมณ์กรรมฐานรู้ทันถ้ารู้ทันแล้วอยากหายเพ่งรู้ว่าอยากนะถ้าอยากแล้วรู้ว่าอยากนะใจก็ค่อยๆเป็นกลางใจเป็นกลางจริงๆใจไม่หิวไม่อะไรขึ้นมามันก็เลิกเพ่งไปเองแหละค่อยๆฝึกเพ่งบางตัวเนี่ยแก้เป็นปีนะหลวงพ่อเคยพลาดไปเพ่งเอาตัวผู้รู้เข้าถึงบอกพวกเราอย่าไปเพ่งตัวผู้รู้นะเพ่งปึ๊กไปนะฝึกคืนเดียวนะแก้เป็นปีเลยกว่าจะเลิกเพ่งไม่งั้นถัดจากนั้นเริ่มปฏิบัติทีไรเพ่งผู้รู้ทุกทีเลยมันแก้ยากเรารู้ว่ามีตัวผู้รู้อยู่แต่อย่าเพ่งใส่มันแค่รู้ว่ามีใจมันหนีไปแล้วรู้ทันเอานะหลงไปอย่างเงี้ยก็รู้ทันว่าหลงไปแต่ว่าจะรู้ได้ดีนะต้องทำกรรมฐานนะหายใจเข้าพูดหายใจออกโทเป็นต้นกรรมฐานก็เลือกเอาที่ถนัดนะหลวงพ่อถนัดหายใจเข้าพูดหายใจออกโทอะไรเงี้ยครูบาอาจารย์บางองค์ท่านก็หายใจอย่างเดียวบางองค์ท่านก็พุทโธอย่างเดียวหลวงพ่อเทียนท่านขยับเอาอะไรเงี้ยแต่ละองค์ก็ไม่เหมือนกันแล้วแต่ทางใครทางมันทำแล้วมีหลักอันเดียวกันคือรู้ทันจิตตนเองนั้นก็ใช้ได้เหมือนกันหมดทำแล้วก็ไปเพ่งนิ่งๆซื่อบื้ออยู่งั้นกี่ปีกี่ชาติก็อยู่แค่นั้นหลวงพ่อเคยไปเจอลูกศิษย์หลวงพ่อคนหนึ่งนะมันเป็นด็อกเตอร์เรียนอยู่กับหลวงพ่อแล้วฝึกเจริญสติแล้วก็วันหนึ่งไปเห็นที่สำนักแห่งหนึ่งนะเดินจงกรมอยู่นะเนี่ยทำใจให้ว่างแล้วเดินไปเราเห็นแล้วจะบอกมันดีไม่ดีนะบอกก็มีปัญหาหรือเปล่าก็ไม่รู้มันอยู่สำนักที่อื่นไปเที่ยวภาวนาอยู่ที่อื่นสุดท้ายก็เลยบอกว่าด็อกเตอร์รู้ไหมจิตใจของเราเนี่ยเมื่อปีก่อนก็เหมือนตรงนี้แหละเดี๋ยวนี้ก็เป็นอย่างเนี้ยปีหน้ามันก็เป็นอย่างนี้แหละอีกกี่ปีมันก็เป็นอยู่แค่นี้แหละเพราะว่าไปแต่งจิตให้มันว่างๆให้มันไม่คิดไม่นึกไม่ปรุงไม่แต่งจิตมีธรรมชาติคิดนึกปรุงแต่งไปแต่งเลยมันผิดธรรมชาติแล้วมันจะเห็นความจริงได้ยังไงมันไม่มีความจริงให้เห็นแล้วงั้นถ้าเราอยากเห็นของจริงนะเราอย่าไปแทรกแซงมันอย่างลงมือปฏิบัติอย่าไปแทรกแซงจิตซื่อบื้อนิ่งหรือเครียดเฉยนะเอาแค่ว่าจิตไหลไปก็รู้จิตเคลื่อนลงไปอยากจะรู้อารมณ์ให้ชัดรู้ว่าอยาก
ถ้าอยากรู้อารมณ์ให้ชัดแล้วไม่รู้ไม่ทันมันจะไหลลงไปเพ่งนะถ้ามันอยากรู้อารมณ์ชัดรู้ว่าอยากไม่เพ่งหรอกง่ายนิดเดียวจริงไหมง่ายนิดเดียวอยากเยอะ อยู่ที่ฝึกนะฝึกมากๆเข้ามันก็ง่ายแล้วนานๆฝึกทีมันก็ยากแหละธรรมชาติธรรมดาเริ่มเพ่งกันแล้วรู้สึกไหมเริ่มนิ่งนะนะนะใจกล้าๆหน่อยไม่ต้องกลัวหลงนะทำกรรมฐานไปหลงแล้วรู้หลงแล้วรู้หลวงพ่อไม่ได้บอกทำกรรมฐานไปแล้วห้ามหลงนะห้ามหลงทำได้ไหมห้ามได้แต่ทำไม่ได้ยังไงก็หลงเพราะงั้นไม่ต้องไปห้ามหรอกไปห้ามอะไรซึ่งมันเป็นไปไม่ได้อย่าไปห้ามมันเสียเวลามันทำไปเพราะอยากของเราเองพอเราได้ตัวรู้แล้วท่านี้เรื่องเดินปัญญาไม่ใช่เรื่องยากแล้วพอสติระลึกรู้ร่างกายจิตเป็นคนรู้เนี่ยจะเห็นในร่างกายมันไม่ใช่เราเวลาสุขทุกข์ดีชั่วเกิดขึ้นมาสติรู้มีสุขมีทุกข์มีดีมีชั่วเกิดจิตตั้งมั่นเป็นผู้รู้ผู้ดูอยู่นะมันจะเห็นเลยสุขทุกข์ดีชั่วไม่ใช่เราหรอกแล้วเราเห็นในตัวรู้เดี๋ยวก็เกิดเดี๋ยวก็ดับเดี๋ยวก็เป็นตัวรู้เดี๋ยวเป็นตัวคิดเดี๋ยวเป็นตัวรู้เดี๋ยวเป็นตัวเพ่งเดี๋ยวเป็นตัวรู้เดี๋ยวหลงไปทางตาหูจมูกลิ้นกายใจอะไรอย่างเงี้ยตัวรู้ก็ไม่เที่ยงจิตรู้ก็ไม่เที่ยงจิตหลงก็ไม่เที่ยงจิตเพ่งก็ไม่เที่ยงไม่มีจิตตัวไหนเที่ยงสักตัวเฝ้ารู้เฝ้าดูไปจิตรู้ก็สั่งให้เกิดไม่ได้จิตหลงก็ห้ามมันไม่ได้ฝึกไปให้เห็นความจริงในการเดินปัญญาอย่าไปวาดภาพการเดินปัญญาไว้คืออะไรที่พิสดารนะไม่คือการเห็นกายอย่างที่กายเป็นการเห็นจิตใจอย่างที่จิตใจเป็นนั่นแหละเรียกว่าการเจริญปัญญาคำว่าวิปัสสนาเนี่ยวิปัสสนาคือการเห็นเห็นอะไรเห็นรูปธรรมเห็นนามธรรมเห็นกายเห็นใจของเรานี่เองเห็นยังไงเห็นอย่างวิเศษเห็นอย่างยอดเยี่ยมคือเห็นความจริงความจริงของกายก็คือไตรลักษณ์ความจริงของใจก็คือไตรลักษณ์เนี่ยเราจะเห็นสิ่งเหล่านี้ได้ใจเราต้องเป็นคนดูได้ตั้งมั่นได้ถ้าใจตั้งมั่นนะร่างกายเคลื่อนไหวใจเป็นคนดูความสุขความทุกข์เกิดขึ้นใจเป็นคนดูนะความสุขความทุกข์ดับไปใจเป็นคนดูนะโลภโกรธหลงเกิดขึ้นใจเป็นคนดูนะจิตเองเกิดดับอยู่ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจแล้วจิตนั่นแหละเป็นคนดูอยู่นะมีจิตอีกดวงหนึ่งเป็นคนดูตอนที่จิตหลงไปดูรูปนะจิตรู้นี่หายนะเพราะว่าดูรูปเสร็จแล้วรู้ทันว่าจิตไหลไปดูรูปจิตรู้ก็เกิดจิตหลงก็หายเกิดดับไปเรื่อยๆไม่ยากอะไรหรอกค่อยๆฝึกทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่งแล้วรู้ทันจิตตนเองไปไม่ใช่ทำกรรมฐานแล้วบังคับจิตตนเองนะอย่าแทรกแซงมันรู้อย่างที่มันเป็นแล้วเราจะได้ของดีเชิญหมายเลข 9ค่ะ ปฏิบัติตามแนวทางหลวงพ่อมาเข้าปีที่13แล้วเข้ามาปีนี้เริ่มเพิ่มจากการทำในรูปแบบ 15-30 นาทีเป็น1ชั่วโมงแต่ส่วนมากจะพยายามให้ได้วันละ2ชั่วโมงถ้าเป็นวันหยุดจะมีเพิ่มเป็น3หรือ4ชั่วโมงแล้วแต่โอกาสพบว่าเมื่อความเพียรมากขึ้นภาวนาง่ายขึ้นเห็นสภาวะยากหรือง่ายแล้วแต่โอกาสหรือคนทางโลกช่วงนั้นหนักแค่ไหน 1-2 เดือนนี้เพิ่มปรับจากบริกรรมพุทโธเป็นระโชหรนังระชังหรติบางทีก็พบว่าดีกว่าบริกรรมพุทโธแต่บางทีมันก็กลับไปพุทโธเองเกิดความไม่แน่ใจว่าบริกรรมอย่างไรดีกว่ากันครับบริกรรมนี่มันเป็นตัวล่อจิตเท่านั้นเองนะตัวไหนล่อจิตเราไว้ได้เราเอาตัวนั้นนะช่วงไหนใจไม่ค่อยฟุ้งซ่านใจเมื่อกลับมาพุทโธของมันเอง
ช่วงไหนมันฟุ้งมากมันก็บริกรรมยาวขึ้นหน่อยพุทโธอย่างเดียวมาเอาไม่อยู่ก็แล้วแต่สถานการณ์แต่ที่มีความเพียรอยู่ใช้ได้นะไม่ได้เพียรแบบวัวแบบควายเพียรอย่างมีสติรู้เท่าทันจิตใจตนเองไปดีใช้ได้สังเกตหน่อยตอนนี้จิตไม่เข้าฐานตรงนี้ดูออกไหมถ้าดูออกก็ใช้ได้แล้วสุดท้ายผมไม่เคยมีโอกาสขอบคุณหลวงพ่อเลยอยากขอบคุณที่หลวงพ่อนำธรรมะของพระพุทธเจ้ามาย่อยเป็นภาษาที่คนรุ่นผมเข้าใจง่ายและทำให้พวกเราได้มาถึงจุดนี้อยากกราบขอบคุณจากหัวใจครับและขออนุโมทนาคนทำงานทุกท่านด้วยครับสาธุเขาขออนุโมทนาเราก็สาธุกับเขาเนาะ ดีภาคเพียรดีตั้งใจดีนะคอยดูนะสิ่งที่ผิดมันก็จะมีสองงานนะหลงไปเผลอไปกับเพ่งนะงั้นเวลาหลวงพ่อสอนนะตั้งแต่เริ่มต้นเลยมันมีแต่เผลอกับเพ่งนะเรารู้ทันได้ละเอียดมันก็เผลอสั้นลงสั้นลงเพ่งน้อยลงน้อยลงอย่างตอนนี้จิตไหลไปคิดจิตไหลไปคิดเราก็รู้ว่าจิตไหลไปคิดนะไม่ห้ามก็ห้ามไม่ได้จิตเที่ยวแสวงหาว่าจะดูอะไรดีรู้ว่าจิตเที่ยวแสวงหาจิตเริ่มเพ่งมีน้ำหนักเกิดขึ้นกับจิตรู้ว่าจิตเพ่งนะเนี่ยดูของเราอย่างนี้เรื่อยๆไปนะแล้วทำในรูปแบบทำได้อย่างนั้นแหละดีจิตจะมีความเข้มแข็งมีกำลังคนต่อไปเลข10ค่ะปฏิบัติในรูปแบบด้วยการเดินจงกรมวันละประมาณ1 ชั่วโมงระหว่างวันใช้คำบริกรรมเป็นตัวช่วยรู้สึกในปีนี้การปฏิบัติมีความก้าวหน้ามากขึ้นฟุ้งซ่านน้อยลงมีฉันทะในการปฏิบัติมากขึ้นขอเมตตาหลวงพ่อชี้แนะแนวทางในการปฏิบัติเพิ่มเติมค่ะภาวนาดีแล้วนะภาวนาถูกแล้วจิตตื่นเต้นรู้ว่าตื่นเต้นจิตเป็นยังไงรู้ว่าเป็นอย่างนั้นไปแล้วในรูปแบบเราก็ทำนะจิตจะได้มีแรงสมาธิเราจะได้มากพอไม่ทำในรูปแบบเลยนะต่อไปสมาธิไม่พอมันเดินวิปัสสนาไม่ได้จริงทำในรูปแบบสำคัญดีแล้วล่ะตอนนี้หลงรู้สึกไหมตอนที่ก้มลงไปเนี่ยก้มรู้ร่างกายเคลื่อนไหวรู้สึกจิตใจเคลื่อนไหวรู้สึกไปนะของคุณรู้กายได้ดีนะร่างกายเนี่ยขยับอะไรมันรู้ของมันได้เองนะดีเนี่ยจิตมันสงสัยรู้ว่ามันสงสัยอะไรเงี้ยรู้ลงปัจจุบันไปเรื่อยๆดีใช้ได้หมายเลข13ค่ะฟังธรรมะของหลวงพ่อมากว่า10 ปีแล้วแต่เพิ่งเริ่มมาปฏิบัติภาวนาอย่างจริงจังไม่กี่เดือนมานี้ช่วงนี้ใช้ดูจิตในชีวิตประจำวันและภาวนาในรูปแบบโดยดูลมหายใจพุทโธวันละ1 ชั่วโมงเห็นการเคลื่อนไหวของจิตได้เป็นธรรมชาติมากขึ้นแต่มีติดแทรกแซงและถลำนานขอหลวงพ่อเมตตาแนะนำและชี้ข้อบกพร่องเพื่อความก้าวหน้าในการปฏิบัติต่อไปค่ะก็ไม่ต้องแก้ไขอะไรนะต่อไปประสบการณ์เราเยอะขึ้นอะไรเงี้ยมันก็หลงสั้นลงอยู่ๆจะไปสั่งมันไม่ให้หลงทำไม่ได้หรอกยิ่งสั่งมันให้หลงมันจะกลายเป็นเพ่งนะเคลื่อนไหวร่างกายเคลื่อนไหวรู้สึกใจเราเคลื่อนไหวรู้สึกไปธรรมดานะหายใจไปรู้สึกไปทำอะไรก็คอยรู้สึกตัวไปอยู่กับเครื่องอยู่ของเราจิตหลงแล้วรู้เอานะหลงแล้วรู้สึกไหมเนี่ยหลงอย่างนี้แหละเมื่อกี้นะมันหลงไปคิดด้วยสมองซีกขวาอย่างเงี้ยแล้วไปนั่นนะเราก็รู้ทันนะดีเลข68ค่ะปฏิบัติตามคำสอนที่หลวงพ่อชี้แนะมาหลายปีแล้วขอโอกาสหลวงพ่อโปรดเมตตาแนะนำการปฏิบัติของผมเพิ่มเติมด้วยครับ
เราอย่าจงใจแรงไปนะตั้งใจมากมันก็จะแข็งแข็งเครียดเครียดนะทำกรรมฐานแล้วก็อยู่กับกรรมฐานของเราไปสบายๆจิตมันเคลื่อนเราก็รู้มันหนีไปคิดเราก็รู้มันหนีไปเพ่งเราก็รู้นะตอนนี้มันหลงไปคิดแล้วนะหลงไปคิดเราก็รู้พอรู้แล้วเราก็ไม่ว่ามันเราก็กลับมาอยู่กับอารมณ์กรรมฐานของเราจิตดวงที่หลงคิดนะอย่าไปเอาคืนโยนมันทิ้งไปเลยนะจิตมันมีเยอะแยะมันไม่ได้มีดวงเดียวอย่างจิตหลงไปคิดรู้ว่าหลงไปคิดไม่ต้องไปเอาคืนทิ้งไปเลยนะตรงที่จิตรู้ว่าหลงไปคิดเนี่ยมีจิตดวงใหม่เกิดขึ้นแล้วนะค่อยๆฝึกไปนะใจเคลื่อนไหวใจหนีไปคิดรู้ทันของคุณยังติดเรื่องใช้เหตุผลใช้การคิดเยอะไปนิดหน่อยนะให้รู้ทันเอาใจหลงไปคิดเรารู้ใจอยากดีรู้ใจอยากมีความรู้ก็รู้อ่านใจตัวเองไปสบายๆนะดีนะที่ฝึกใช้ได้70ค่ะสภาวะคือจิตไหลไปแล้วรู้แล้วเพ่งเกิดการบังคับจึงแน่นอยากทราบว่าต้องปฏิบัติอย่างไรต่อไปครับปฏิบัติอย่างนี้แหละแล้วทำอย่างที่หลวงพ่อสอนเมื่อเช้าเมื่อตะกี้นะทำกรรมฐานไปจิตไหลไปคิดเรารู้จิตไปเพ่งสังเกตดูทำไมเพ่งเพราะมันอยากรู้ตัวตลอดเวลามันอยากดีนะมันอยากได้มรรคผลนิพพานอะไรเงี้ยมันมีความอยากมันก็เลยเพ่งถ้ารู้ทันต้นต่อมันความอยากดับการเพ่งก็ดับนะส่วนจิตหลงคิดอะไรเงี้ยก็ห้ามมันไม่ได้จิตมันอยากเสวยอารมณ์ทางโน้นทางนี้มันก็ไหลไปเราก็รู้ว่ามันไหลไปเราจะได้เห็นความจริงนะจิตมันไม่ใช่เราหรอกทำงานของมันได้เองสารพัดจะทำเราอย่าไปบังคับมันเรียนรู้มันไปเรื่อยๆตรงนี้ประคองจิตมากไปเพ่งเยอะไปนิดนึงปล่อยออกไปสบายนะรู้ไปสบายไปเพ่งแรงแล้วไปทำอีกนะที่ทำอยู่ใช้ได้ถ้าเรารู้จักหลงไปส่วนใหญ่หลงไปคิดนะกับรู้จักเพ่งนะรู้เหตุของการเพ่งด้วยโอ้ยภาวนาจะง่ายขึ้นเยอะเลยเราจะเข้าใจคำว่าจิตเป็นยังไงรู้ว่าเป็นอย่างนั้นร่างกายเป็นไงรู้ว่าเป็นอย่างนั้นให้ใจมันถูกเท่านั้นแหละมันก็เดินปัญญาได้ใจมันยังไม่ถูกมันหลงไปหรือมันเพ่งเงามันเดินปัญญาไม่ได้หมายเลข92ค่ะผมส่งการบ้านหลวงพ่อมา2 ปีกว่าแล้วครับปัญหาของผมคือเวลาทำสมถะจิตเริ่มสงบร่างกายจะสั่นสะบัดไปมาทุกครั้งถ้าจิตไหลไปที่ขาจะสั่นแรงถ้าจิตไหลไปที่ปากเหมือนมีคนมาดึงปากให้เปิดออกผมจะผ่านตรงนี้ไปได้อย่างไรครับให้รู้ทันที่จิตเรา เนี่ยไปรู้ทันที่ปากที่ขาที่อะไรนะรู้ทันที่จิตเราจะไหลไปตรงเนี้ยไหลไปที่ขารู้ว่าจิตไหลไปที่ขาไม่ได้ดูที่ขานะรู้ทันที่จิตไปที่ขาก็รู้จิตไปที่ปากก็รู้จิตไปที่ไหนก็รู้ให้ความสำคัญที่ตัวจิตนี่เราไปตื่นเต้นกับปรากฏการณ์ทางร่างกายเวลามันมีปีติอยู่บางทีตัวมันสั่นอะไรเงี้ยเราก็มัวแต่ไปดูร่างกายสั่นให้ดูที่จิตนะอย่างจิตชอบไม่ชอบที่มันสั่นเงี้ยหลวงพ่อก็เป็นแต่ก่อนนะมันโยกเราสังเกตนะว่าก่อนที่จิตจะรวมลงไปนะหัดใหม่ๆก่อนจะรวมลงไปมันโยกเงี้ยนะถ้าอย่างนั้นการโยกนี่น่าจะดีพอนั่งปุ๊บมันไม่โยกเราโยกเองนะจิตโยกจิตตัวโครงตัวไม่ใช่จิตโยกตัวมันโยกนะตัวโครงขนลุกตัวหนักบางทีตัวใหญ่นะรู้สึกตัวใหญ่เหมือนภูเขาเหมือนก้อนหินใหญ่
ที่รู้สึกตัวเบาเหมือนปุยนุ่นอะไรเงี้ยนี่เป็นอาการของจิตทั้งหมดเลยอย่าไปหลงกับพวกอาการเหล่านี้นะให้รู้ทันจิตเราเช่นจิตตัววันนี้ตัวเบายินดีพอใจชอบเงี้ยรู้ว่าชอบนะวันนี้จิตหนักเลยหนักมากๆก็ชอบอีกนะไม่ใช่ไม่ชอบหนักอย่างกับภูเขาเลยก็ชอบรู้ว่าชอบอีกถ้าไม่รู้นะอย่างแหมขามันกระดิกได้อุ๊ยสนุกเว้ยถ้าจะดีอะไรเงี้ยนะพอใจนะมันก็กระดิกไปเรื่อยๆแหละไม่เลิกหรอกมันให้ความสำคัญที่จิตตนเองไม่ใช่ให้ความสำคัญที่อาการทางร่างกายหรืออาการของจิตนะรู้ทันจิตมันไปเช่นจิตมันสงสัยหรือจิตมันกังวลว่ามันเป็นอะไรของมันนะจิตมันสงสัยว่าจะแก้ยังไงดีอะไรเงี้ยรู้เข้าไปที่จิตรู้ว่าจิตสงสัยรู้ว่าจิตกังวลรู้ว่าจิตชอบรู้ว่าจิตไม่ชอบเข้ามาที่จิตนี้นะหมายเลข104ค่ะปกติเราต้องมีเครื่องอยู่อย่างอื่นไหมคะถ้าเราดูจิตที่ไหลไปคิดอย่างเดียวเพราะจิตมันอัตโนมัติไหลไปคิดตลอดทั้งวันถ้าชำนาญก็ใช้ได้หลวงพ่อตอนที่ลงมือปฏิบัติกับหลวงปู่ดูลนั้นหลวงพ่อใช้จิตเป็นวิหารธรรมจิตไหลแล้วรู้ไหลแล้วรู้ตลอดเลยไม่เอาอันอื่นเลยนะนี่กำลังสมาธิที่เคยสะสมไว้มันใช้ได้2 ปีฝึกสมาธิอยู่22 ปีนะตั้งแต่เด็กมาเจอหลวงปู่ดูลอายุ29แล้วไปเห็นจิตมันไหลก็เลยเจริญปัญญาอยู่ตรงเนี้ยนานๆไปนะจิตไม่มีแรงนะกำลังจะตกพอกำลังตกเนี่ยเห็นจิตไหลเนี่ยจิตมันไหลตามอารมณ์ไปข้างนอกเลยไปว่างสว่างอยู่ข้างนอกนานๆไปไม่ดีหรอกการทำในรูปแบบเนี่ยจำเป็นนะควรจะทำมีกรรมฐานอะไรที่ให้จิตได้พักให้จิตเข้าฐานเต็มที่ได้พักอยู่ก็เอาบ้างนะที่จริงการดูจิตเนี่ยมันจะพลิกเป็นสมาธิเป็นสมถะเลยก็ได้ในตัวของจิตเองหลวงพ่อก็เคยทำนะจิตไหลแล้วรู้ไหลแล้วรู้เนี่ยเราไม่สนใจสิ่งอื่นเลยสนใจอยู่ที่จิตอย่างเดียวนะถึงจุดหนึ่งจิตมันรวมลงไปเลยไปส่งกันบ้านหลวงปู่ดูลหลวงปู่ครับเนี่ยผมเห็นจิตมันกังวลแล้วอยู่ๆนะจิตรวมลงไปพายุกำลังมาฟ้ากำลังผ่าฝนกำลังตกหนักหายไปหมดเลยสิ่งเหล่านั้นจิตรวมลงไปหลวงปู่ก็บอกว่าจิตมันเข้าสมาธิหลวงพ่อก็ไปเถียงท่านนะหลวงปู่ผมดูจิตอยู่นะเห็นจิตมันทำงานอยู่ผมไม่ได้เข้าสมาธิไม่ได้จงใจทำสมถะหลวงปู่ดูลบอกการดูจิตนั้นนะมันได้สมาธิอัตโนมัติแต่ถ้ากำลังเราไม่พอจริงๆนะมันเป็นสมาธิที่ไหลเข้าไปในช่องว่างมันจะไปว่างอยู่ข้างนอกแล้วบางทีพอไหลไปช่องว่างเราเห็นไอ้ช่องว่างนี้ถูกรู้ไอ้ตัวรู้เนี่ยมันมีอยู่ต่างหากเราดูไปที่ตัวรู้กลายเป็นตัวถูกรู้เกิดตัวรู้ใหม่ขึ้นมาตัวรู้อันที่2เนี่ยถูกรู้อีกนะดับไปเกิดตัวรู้อันที่3ตัวรู้เนี่ยไม่มีที่สิ้นสุดเลยเป็นอนันต์นะอันนี้เราก็รู้สึกโอ้เป็นภาระเราทิ้งทั้งความว่างทิ้งทั้งตัวรู้นะไม่เอาสักตัวเดียวนะจิตก็สงบลึกเข้าไปอีกแต่ว่าเล่นยากนะถ้าติดแล้วก็แสนสาหัสเลยพระเมตไตรมาตรัสรู้เนี่ยเรามาไม่ทันเลยนะเพราะฉะนั้นทำกรรมฐานอะไรที่เพลนสักอย่างหนึ่งนะเช่นหายใจเข้าพุทหายใจออกโทแบ่งเวลาทำไว้หน่อยหนึ่งนะควรจะทำให้ได้ทุกวันแล้วเราจะไปดูจิตดูอะไรเนี่ยมันจะดูได้จริงๆไม่งั้นเดี๋ยวจิตหลงไปอยู่ในอรูปถ้าจิตมันต้องการพักแล้วเราไม่พามันพักด้วยกายเนี่ยมันจะพักเข้าไปที่จิตเองมันจะเข้าอรูปถ้าเข้าอรูปแล้วไปติดอยู่ตรงนั้นนะไม่มีโอกาสเจอพระศรีอานแล้วนะไม่ทันนะงั้นหายใจเข้าพุทหายใจออกโทอะไรเนี่ยทำมันทุกวันแหละสัก15 นาที20 นาทีอะไรก็ทำไปใจจะได้มีพลังที่จะดูจิตดูใจได้นานๆได้เรื่อยๆไป
หลวงพ่อประมาทหลวงพ่อทำอานาปานสติแต่เด็กพอมันเจอการดูจิตนะดูจิตลูกเดียวเลยทิ้งสมาธิเลยทิ้งสมถะนะถึงจุดหนึ่งนะจิตไปติดวิปัสสนูเลยนะไปติดในความว่างสว่างเหมือนไม่มีกิเลสเลยยังดีว่าหลวงตามหาบัวท่านแก้ให้ตัวนี้ท่านบอกดูไม่ถึงจิตแล้วท่านไม่ได้บอกว่าการดูจิตผิดนะแต่ท่านบอกว่าหลวงพ่อดูไม่ถึงจิตนะท่านไม่เคยว่าเลยเรื่องว่าดูจิตนั้นถูกหรือผิดหลวงพ่อไปเรียนกับท่านไม่เคยว่าอะไรเลยมีสอนต่อยอดให้งั้นการดูจิตถ้าเราถนัดดูจิตเราก็ดูจิตเอาแต่ว่าต้องมีเวลาทำสมถะบ้างจะใช้การดูจิตแล้วไปเข้าอารูปเนี่ยเสี่ยงถ้าไม่ได้อยู่ใกล้ครูบาอาจารย์นะไม่แนะนำเลยนะเสี่ยงมากเลยหมายเลข139คนสุดท้ายค่ะตอนนี้จิตล้มไปต่อไม่ได้จิตอะไรนะล้มค่ะล้มค่ะจิตมันมีขาเหรอ ถึงล้มได้ เคยเห็นอารมณ์โทสะโมหะแล้วไปกดมันเพราะอยากดีพอรู้สึกคือกดไว้แล้วจิตล้มเหมือนเดินทางผิดยิ่งทำยิ่งแน่นตอนนี้หยุดทุกอย่างจิตถอยและล้าไม่เดินหน้าขอทางสว่างด้วยค่ะกลับมาทำสมถะหายใจเข้าพุทหายใจออกโทสงบก็ช่างไม่สงบก็ช่างตัวนี้สำคัญนะเวลาที่เราภาวนาทำอะไรไม่ถูกเนี่ยกลับมาทำสมถะไว้เป็นหลักที่ครูบาอาจารย์สอนมาแบบนี้เลยหลวงปู่สุวัตเนี่ยหลวงพ่อก็เป็นลูกศิษย์ท่านเคยไปเรียนกับท่านเหมือนกันท่านก็สอนบอกท่านไปเรียนกับหลวงปู่มั่นนะหลวงปู่มั่นสอนท่านมาอีกทีหนึ่งว่าดูจิตได้ให้ดูจิตดูจิตไม่ได้ให้ดูกายดูจิตไม่ได้ดูกายไม่ได้ให้ทำสมาธิทำสมถะเนี่ยตอนนี้จิตใจเราจับอะไรไม่ถูกแล้วกลับมาทำสมถะหลวงพ่อเจอหลวงปู่ดูลครั้งแรกท่านสอนให้ดูจิตนะหลวงพ่อก็ล้มเหมือนกันนะท่านบอกเข้าใจไหมท่านบอกให้ไปดูจิตเข้าใจครับพอลาจากท่านขึ้นรถไฟนะนึกขึ้นได้เลยรถไฟเคลื่อนแล้วนึกขึ้นได้เลยดูไม่เป็นจิตเป็นไงก็ไม่รู้จิตอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้จะดูยังไงก็ไม่รู้จะเอาอะไรไปดูก็ไม่รู้อะไรเลยตกใจนะพอตกใจหลวงพ่อกลับมาหายใจเข้าพูดหายใจออกโทเลยทำอะไรไม่ถูกแล้วทำสมถะพอใจมันมีกำลังมีความสงบพอสมควรเนี่ยมันจะเห็นทางที่จะเดินต่อได้ของหนูเวลาตอนนี้มันหมดเรี่ยวหมดแรงไปแล้วกลับมาทำสมถะไว้หายใจเข้าพูดหายใจออกโทไปไม่ต้องสงบก็ได้สงบก็ได้ไม่สงบก็ได้นะทำไปเถอะถือว่าปฏิบัติบูชาพระพุทธเจ้าไม่หวังผลนะแล้วไม่นานจิตมันจะสงบพอจิตสงบจะมีกำลังพอมีกำลังมันก็ไปดูกายดูจิตต่อได้นะตอนนี้ต้องทำสมถะหมดแล้วนะหมดแล้วก็เชิญกลับบ้านไปภาวนานะมาเรียนกับหลวงพ่อแล้วบางคนขยันผ่านวันผ่านเดือนผ่านปีไปนะก็มีพัฒนาการที่ตัวเองอิ่มอกอิ่มใจนะบางคนภาวนาผิดก็มีนะเพ่งเอาเนี่ยฟังหลวงพ่อไม่ดีเพ่งหรือบางคนก็อ่อนแอเที่ยวถามคนโน้นคนนี้ไปเรื่อยจิตผมเป็นยังไงจิตหนูเป็นไงไม่รู้เหรอหัดรู้ด้วยตัวเองรู้ของตัวเองไปปฏิบัติกรรมฐานมันเส้นทางที่เดินด้วยตัวคนเดียวเรียกเอกายนมรรคเดินคนเดียวนะทางสายเอกทางสายเดียวทางที่เดินคนเดียวทางที่เดินครั้งเดียวเดินครั้งเดียวหมายถึงเดินไปสุดทางแล้วไม่ต้องเดินอีกแล้วไม่มีทางที่จะให้เดินต่อแล้วงั้นเราต้องเข้มแข็งที่จะเดินด้วยตัวเองได้ถ้าคอยกังวลถูกไม่ถูกนะต้องไปถามใครดีอะไรอย่างเงี้ยถูกไม่ถูกสงสัยรู้ว่าสงสัยจบแล้วนะแค่นั้นแหละง่ายจะตายไปไม่ใช่สงสัยแล้วก็ไม่เลิกสงสัยอยู่นั่นแหละไม่ดูว่าจิตกำลังสงสัยวิ่งไปถามคนนี้ทีวิ่งไปถามคนนี้ทีเอาสองคนบอกไม่เหมือนกันอีกเลยสงสัยหนักกว่าเก่าต้องไปถามคนที่สามนะคนที่สามมันบอกไปอีกแบบหนึ่งคราวนี้จะบ้าแล้วนะพึ่งตัวเองให้ได้หลวงพ่อภาวนานะหลวงพ่อพึ่งตัวเองนะ
หลวงพ่อเรียนจากครูบาอาจารย์ไม่มากหรอกไปเรียนกับหลวงปู่ดูลแล้วกลับมาทำ3 เดือนมีส่งการบ้านกลับมาทำต่ออะไรเงี้ยนานๆเจอครูบาอาจารย์ทีหนึ่งเวลาที่เหลือเนี่ยใช้โยนิโสมนสิการใช้ความแยบคายในการสังเกตตัวเองว่าสิ่งที่กำลังมีกำลังเป็นอยู่เนี่ยมันถูกไหมมันตรงกับที่พระพุทธเจ้าสอนไหมอย่างใจเราว่างสว่างสบายอยู่อย่างเงี้ยมันใช่ไหมพระพุทธเจ้าบอกว่ามันไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาทำไมตัวนี้เที่ยงทำไมตัวนี้มีแต่สุขทำไมตัวนี้บังคับได้เราผิดตรงไหนอะไรเงี้ยสังเกตตัวเองว่ามันผิดที่ไหนวิธีสังเกตตัวเองที่ดีที่สุดนะคือสังเกตตอนตื่นนอนพอตื่นขึ้นมาปุ๊บเนี่ยตอนที่ตื่นใหม่ๆจิตยังไม่มีมารยาของการเป็นนักปฏิบัติพอตื่นขึ้นมาเราก็นึกว่าเราจะปฏิบัติยังไงดีคราวนี้เราจะปรุงแต่งความเป็นนักปฏิบัติขึ้นมาใจมันจะไหลไปในช่องทางที่เคยชินที่เคยผิดนะจะไหลไปช่องนั้นนะถ้าตื่นมาปุ๊บเรานึกถึงว่าวันนี้เราจะภาวนาไงใจเคลื่อนไปจะจับลมหายใจละเงี้ยเราเห็นปุ๊บเรารู้แล้วใจเคลื่อนออกข้างนอกไปจับแสงสว่างเนี่ยเรารู้แล้วเพราะทำไมรู้ได้ตอนตื่นอย่างนี้รู้ยากเพราะตอนนอนเนี่ยจิตมันไม่มีมารยานะมันหลับไปมันเป็นจิตที่ธรรมดาที่สุดเลยจิตอยู่ในภวังค์ไม่ได้ปรุงแต่งว่าเราจะต้องอย่างโน้นเราเป็นนักปฏิบัติจะต้องไม่หลงไม่เผลอนะมีแต่คำว่าจะต้องกับต้องดีต้องสงบนะแล้วก็ไม่มีกิเลสไม่ฟุ้งซ่านไม่อย่างโน้นไม่อย่างนี้มีแต่คำว่าต้องกับคำว่าห้าม2 อย่างวุ่นวายมากเลยเป็นนักปฏิบัติตัวปลอมนักปฏิบัติตัวจริงใจถึงเนี่ยใจมันไปทำอะไรรู้ทันมันจะรู้ได้ง่ายนะตอนที่ตื่นนอนนะเราคิดถึงการปฏิบัติเนี่ยมันจะทำทันทีเลยนะถ้าสังเกตตรงนี้ได้แล้วก็ช่วยตัวเองได้ 80-90% แล้วที่เหลือก็ต้องช่วยให้ครูบาอาจารย์ช่วยให้แต่ครูบาอาจารย์ต้องระวังนะยุคนี้ไม่เหมือนยุคที่หลวงพ่อเรียนนะยุคที่หลวงพ่อเข้าหาครูบาอาจารย์30-40 ปีก่อนนะครูบาอาจารย์ที่ดีนี่มีเยอะมากนะตรงนี้ก็มีตรงนี้ก็มีทางอีสานเนี่ยมีแทบทุกอำเภอเลยนะมาทุกวันนี้ท่านก็มรณภาพไปเหลืออยู่ไม่มากที่เหลืออยู่ก็ชรามากอะไรเงี้ยงั้นเราไปถามคนที่มันไม่รู้จริงขึ้นมาเนี่ยไปเลยอย่างบางคนนะเขาไม่รู้เรื่องเลยเรื่องจิตนะเขารู้แต่เรื่องหายใจเรื่องพุทโธอะไรเงี้ยเขาอย่างอื่นเขาไม่รู้เลยเราไปถามถึงจิตถึงใจเขาบอกว่าผิดแล้วต้องกลับมาทำตรงนี้ใหม่อะไรเงี้ยเสียเลยหลวงพ่อก็เคยสงสัยเรียนจากหลวงปู่ดูลรับรองแล้วว่าภาวนาช่วยตัวเองได้แล้วหลวงพ่อออกดูสำนักต่างๆไปที่ไหนเขาเรียนกันเรื่องกายทั้งนั้นเลยท่านพุทธทาสสอนอานาปานสติมันก็กายหลวงพ่อเทียนขยับมือมันก็กายนะทางคุณแม่สิริหลวงพ่อยังไม่รู้จักหรอกคุณแม่สิริยุคน้นนะเจ้าคุณโชดกนะนั่นก็กายเหมือนกันพองหนอยุบหนอฝ่อนเล้งไหลซิงนี่ถ้าเราทำเสียงอย่างนี้นะฝ่อนเล้งไหลซิงก็กายอีกอะวัดป่าก็ดูกายกายคตาสติผมขนเล็บฟันหนังใครๆเขาก็กายมีเราดูจิตอยู่คนเดียวไว้แปลกกลับมาถามหลวงปู่ดูลหลวงปู่ครับผมต้องกลับไปดูกายอีกไหมหลวงปู่บอกว่าเขาดูกายเนี่ยเพื่อให้เห็นจิตเมื่อเราเข้าถึงจิตแล้วเอาอะไรกับกายเป็นของทิ้งท่านว่าอย่างนี้นะแล้วหลวงพ่อก็เข้าไปหาครูบาอาจารย์องค์ที่ท่านสอนพุทโธพิจารณากายเนี่ยว่าเราเข้าถึงตัวท่านจริงๆท่านสอนเฉพาะตัวเราจริงๆท่านสอนจิตทั้งนั้นนะสอนให้หลวงพ่อดูจิตแต่ละองค์แต่ท่านสอนเบสิกภาพว่างท่านก็พุทโธไว้ก่อนอะไรเงี้ยแต่ถ้าเราภาวนาจริงๆนะท่านสอนค่อยๆลึกเข้าไปเต็มที่มันก็เข้ามาที่จิตนั่นแหละนี่พวกเราก็อย่าประมาทนะคิดว่าดูจิตแล้วแน่มันดูไม่ถึงจิตอย่างที่หลวงพ่อบอกนั่นแหละทิ้งสมาธิไม่ได้ทิ้งสมถะไม่ได้นะนั่นหายใจเข้าพูดหายใจออกโทไว้ทำให้ทุกวันแหละมันจะได้แรง
ใจมันไม่หลงถลำลงไปดูจิตแล้วมันดูไม่ถึงจิตมันไปดูอย่างอื่นแทนต้องระมัดระวังตัวนี้เชิญกลับบ้าน